ของปืน Glock แต่ละรุ่นมาจากไหนขนาดกระสุนเหรออย่างเช่น 9 มม อย่างเช่น.45มันมาจากปีผลิตเหรอ 1981 Glock 81 มีไหมไม่ใช่ครับทั้งนั้นจริงๆแล้วมันมาจากอะไรมันมาจากอันดับที่ Glock เอาปืนเขาไปจดสิทธิบัตรแค่นี้เลยปืนกระบอกแรกที่ Glock จดสิทธิบัตรคือ Glock 17 Gen 1 Glock 1 ถึง Glock 16 มีไหมไม่มีนะครับอาจจะเป็นโมเดลทดลองของเขาแต่อันแรกที่เขาเอามาใช้แล้วจดสิทธิบัตรคือ 17 และต่อมาก็เป็น 18 และต่อมาก็เป็น 19 และต่อมาก็เป็น 20 จนถึงปัจจุบันนะครับ Glock ได้จดสิทธิบัตรทั้งหมด 48 อันแล้วก็ปืนล่าสุดก็คือ Glock 48